둘셋 네가 너무 좋아 어떡해 어떡해 네가 너무 예뻐 어떡해 어떡해 ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุเป็น EP ที่2แล้วนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะชิ้นแรกเลยค่ะชิ้นนี้เราจำไม่ได้นะว่าเราซื้ออะไรมาวันนี้เราได้มาอยู่ที่100 บาทชิ้นนี้จำไม่ได้อีกว่าช่วงนี้เราติดต่อแล้วก็โปรเจกต์เยอะมากเจ๊มาเขาก็มาบอกว่าเพิ่งไปเอามาง่ายเลยถือว่าเป็นของใครตัวใหญ่มากนี่คือเย็นของตีซองนะวันนี้เราสั่งมานานมากเลยได้มาในราคา100 กว่าบาทจำไม่ได้มัน100 กว่าบาทไม่เกิน200ไม่ต้องเป็นทิปเปอร์จะโดนเลยจริงๆมันมีซื้อมา모든 게 다 꿈이었나 봐. 눈을 맞출 때 행복했는데 넌 어쩔 수가 없나 봐. 내 맘은 다 텅 빈 것 같아. I want to make you stay. 이대로 계속 잠에 들래. 알잖아 꿈속에서 많은다. It was all about you. โดนลองปะเป็นสกู่สีขาว2019ถ้าเราจำไม่ผิดนะน่าจะ2019ต่อไปก็อันนี้ชิ้นที่5แล้วใช่อันนี้เป็นของแถมนะเป็นพี่คนเราชอบสโนว์พี่คนของทานกับฟิลเตอร์มากเลยแต่
คะกำลังมาเพิ่งไปแอบไล่ค่ะนี่ต้องทำขึ้นมาแบบราคาดีๆค่อนข้างหายากวันนี้เราได้มาเลยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทถูกมากเลยทุกคนหล่อไหมหล่อมากพี่คุณแบบน่ารักมากเลยอะคนเกิดตกแบบทันใจเลยช่วงนี้อันนี้ก็ทำได้แล้วเอ็กซ์ซีตูยอนหอมมาดีมากเลยนะใส่ดีไหมเนี่ยเป็นสีอันนี้ลองซื้อมาแบบเป็นการดิวอันนี้เราได้มาในราคา350ไม่รวมส่งนะคะมีเลขข้อแรกเราตัดสินใจว่าเราซื้อไอดีการ์ดหรือว่า XSD เพราะว่าตอนนั้นช่วงไม่มีตังค์ก็เลยXS ไว้กว่าแต่ก็ไอดีการ์ดให้ซื้อถ้าให้ซื้อนี่อันนี้ดูยองหล่อมากที่เป็นรีบพอไม่รู้ว่าจะเป็นเยียร์ของตีสองอีกแล้วเพราะว่าเหมือนเราจะเยียร์ของตีสองเอ็กซ์มาใครอยากได้เหยียบตีสองนะคะทำยังไงก็ได้เอ็กซ์คือเหมือนอะไรมันเขายังไม่ขายหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ได้เพราะว่าเขาเพิ่งแท็กมาว่าให้จ่ายค่าส่งได้เพราะว่าการถึงแล้วอันนี้เป็นที่คุณเอ็มพัตตี้ดีโลถ้าจำไม่ผิดนะชื่อจริงๆก็น่าเอ็มชาดีมาจากเก่าแล้วอันนี้แย่มาในราคาเป็นไงล่ะถ้าเป็นนะเป็นนี่เป็นเงินด้วยคนเอ็มพัตตี้ดูในนี้น่ารักมากคนเกิดของเราเป็นสิบปีได้มีอยู่3 คนทุกคนอย่าไปเรียกว่าเราต้องเรียนน้ำเรียนนี้มี3 คนเรียนกี่คนก็ได้ดีน่ารักมากน่ารักมากเนาะพี่ชมถ้าจำได้ผิดชื่อคนสองจะเป็นเรียนบุคของพี่ไทยถ้าเรียนบุคของพี่ไทยอันนี้จริงๆนะก็คือเรียนบุคที่23เมมเบอร์เข้าถึงครบแล้วเพราะว่าเรียนบุคของครั้งที่23ใช่ไหมเพราะว่าแต่เรียนบุคหล่อตังไม่ไหวที่คือว่าเรียนบุคที่ไหนมันใช้คู่กับน้องเป็ดแล้ววันนี้มันใช้คู่กับน้องเป็นน้องเป็ดไม่ได้ฉีดแค่เต็มมาไม่ได้ฉีดเลยแค่โดนแค่เต็มไม่ได้ฉีดจริงว่าต้อง
นี่คืออะไรอะจำไม่ได้ปิ้งเค้กของโดโยอันนี้เราได้มาในราคา50 บาทรวมจบนะอันนี้เป็นของร้านผมไม่ได้ไปหาเราพอดีเพราะว่าหาไม่ทันก็คือโดนเราไปคนแรกตลอดเลยตอนแรกก็ตัดใจจะไม่เอาแล้วตั้งแต่แรกๆที่ออกมาแล้วนะคะแต่ว่ารอไม่ไหวคือแอบมาติดเชื้อข้างหลังเป็นโลโก้ NCT ของแถมจะเป็นมากเลยอันนี้เป็นอะไรอ่ะคือถ้ามันเยอะมากเลยแต่เป็นที่เรามากติดก็ยังไม่ได้ติดเคียร์เขาแต่ยังเด็กนี้เลยเอามาใส่ทั้งตู้กับโซ่แล้วนี่ทุกคนไม่ได้ชิมจริงๆเลยนะไม่ได้ชิมหน่อยชิมเลยเป็นเค้กสยามตัวอย่างกับมือทำดีจังมากถ้าเราฟังจากของเราค่ะเป็นเรื่องๆนะคะสักค่ะจริงให้สามแล้วคนก็ให้แต่ละที่เลยเดินกับเรื่องอะไรค่ะให้เรื่องของแข็งต่อไปจะเป็นการจัดการการนะคะตอนนี้ก็คือชื่อเวลาแต่ยังไม่มีเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่นี้ก็จะเอาการทั้งหมดเก็บไว้ก่อนจะเอาการทั้งหมดนะคะมาเปลี่ยนใส่อะไรนะซองอันนี้เป็นซองของอันนี้เป็นซองของพยานบอดเกมอันนี้เอาไว้ใส่การ์ดกลุ่มซองสีดำของเดียวก่อน
ทำค่ะเราได้ทำการเอาเอาเตาเข้าไฟมันแล้วใช้ไฟมันแล้วเป็นการใส่บุกแฟ้มอันนี้เราทำเองน่ารักไหมตัวแล้วแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้เราปรับปรุงคลิปตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย ไป